สวัสดีครับวันนี้พวกเรากลุ่ม19จะมาพูดถึงโจทย์ข้อ14นะครับโจทย์ข้อ14บอกว่า sieve of relatedness เนี่ยเป็นวิธีในการคำนวณค่า prime number ตั้งแต่2ถึง n เราเริ่มโดยการเราสร้างตารางตั้งแต่2ถึง n นะครับแล้วเราก็จะเริ่มที่ i ที่น้อยที่สุดแล้วเราก็ซึ่ง i ตัวนั้นเนี่ยยังไม่โดนตัดออกเราก็จะปริ้น i ก่อนแล้วก็ตัดค่าที่อยู่ในตารางที่มีค่าเท่ากับ i 2i 3i 4i ไปเรื่อยๆและเมื่อ i เนี่ยมีค่ามากกว่า root n เราก็จะหยุดอัลกอริทึมนี้ให้หา running time of this algorithm เป็นเท่าไหร่ครับแล้วก่อนที่เราจะไปศึกษาถึง sieve of relatedness method นะคะเราก็มาดูกันก่อนว่าจำนวนเฉพาะหรือว่า prime number คืออะไรนะคะจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีตัวเลข2ตัวเท่านั้นที่หารมาลงตัวก็คือเลข1แล้วก็ตัวมันเองอย่างเช่นตัวอย่างก็คือ47นะคะเวลาแยกตัวประกอบเนี่ยเราก็จะแยกได้แค่แบบเดียวก็คือ1คูณกับ47เป็นต้นส่วนจำนวนอีกประเภทหนึ่งก็คือจำนวนประกอบก็เป็นจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะคูณกันได้เวลาแยกตัวประกอบอย่างเช่น15ค่ะก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูป3คูณกับ5ซึ่ง3กับ5เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะเป็นต้นนะคะทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า sieve of relatedness method นะคะมีวิธีการหาจำนวนเฉพาะยังไงหลักการนะคะอันแรกก็คือสร้าง array ที่มีสมาชิกตั้งแต่2ถึง n ซึ่ง n เนี่ยก็คือตัวเลขที่เราต้องการจะหา prime number ไปถึงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้ค่า p เป็นค่าจำนวนเฉพาะตัวแรกก็คือเลข2หลังจากนั้นเราก็จะทำการตัดตัวเลขที่มี p เป็นตัวประกอบอยู่ใน array ซึ่งตัวเลขที่มี p เป็นตัวประกอบก็อย่างเช่น 2p 3p ไปเรื่อยๆค่ะและหลังจากนั้นเราก็จะทำการหา p ตัวถัดไปซึ่ง p ตัวถัดไปเนี่ยก็คือตัวเลขใน array ตัวถัดไปที่ยังไม่ถูกตัดทิ้งซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีตัวเลขเหลืออยู่แล้วหรือว่าค่า p เนี่ยมากกว่า square root n แล้วเนี่ยการทำงานของเราก็จะหยุดแต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังมีตัวเลขอยู่เนี่ยเราก็เอาค่า p ตัวถัดไปเนี่ยนำมาคิดในรอบถัดไปโดยเราจะกลับไปทำในข้อที่3ต่อไปซึ่งหลังจากจบการทำงานแล้วเนี่ยตัวเลขที่ยังเหลืออยู่ใน array ที่ยังไม่ถูกตัดเนี่ยก็คือจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะทีนี้เราก็จะมาดูรูปประกอบกันเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะอย่างอันนี้เราก็จะทำการตัดตัวเลขที่เป็นตัวประกอบของ2ทั้งหมดออกไปก่อนแล้วก็ตัด3ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้หา n เท่ากับ120ซึ่งsquare rootของ120เนี่ยก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ10ถึง11จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะทำงานถึง10แต่ว่าพอมันทำงานมาถึงเลข7ปุ๊บตัวเลข8 9 10เนี่ยได้ถูกตัดออกไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานก็จะหยุดลงที่เลข7แล้วหลังจากนั้นตัวเลขที่ยังไม่ถูกตัดก็คือ11 13 19อะไรไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นจำนวนเฉพาะแล้วค่ะนี่ก็เป็นโปรแกรมที่กลุ่มของพวกเราเขียนขึ้นนะคะเริ่มแรกเลยเราก็จะรับค่า n เข้ามาเพื่อใช้ในการหาจำนวนเฉพาะเมื่อเราได้ค่า n มาแล้วเราก็จะทำการจองพื้นที่ array ด้วยขนาด n บวก 1เพื่อใช้เก็บค่าตั้งแต่0จนถึง n ต่อจากนั้นเราก็จะเซตค่า default ใน array ตั้งแต่ช่องที่2จนถึงช่องที่ n ให้มีค่าเป็น1นะคะในส่วนของโค้ดข้างบนนี้ก็จะเป็นส่วนของแนวคิด4 method ซึ่งจะเป็นส่วนที่ใช้ในการกำจัดจำนวนประกอบโดยตัวแปร multiple นี้นะคะเราก็จะใช้แทนเป็นจำนวนประกอบซึ่งใน for เนี่ยเราก็จะเช็คว่าช่องที่ index i เนี่ยได้ทำการถูกตัดไปแล้วหรือยังถ้ายังเราก็จะทำการตัดจำนวนนั้นตามช่องที่ 2i 3i 4i 5i แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะโดยวิธีที่เราจะตัดเนี่ยเราก็จะเซตให้ช่องนั้นมีค่าเป็น0
ส่วนโค้ดที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นโค้ดที่ใช้ในการแสดงผลโดยเราก็จะทำการวน for เช็คไปว่าช่องค่าใน array ของช่องนั้นเนี่ยมีค่าเป็น1หรือเปล่าถ้ามีค่าเป็น1ก็แสดงว่าช่องนั้นเป็นจำนวนเฉพาะก็จะปริ้นแสดงผลออกมาแล้วนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการทำงานของโปรแกรมที่พวกเราเขียนขึ้นนะคะในที่นี้เราก็จะป้อนค่า n ให้มีค่าเป็น100แล้วโปรแกรมก็จะรันผลตัวเลขจำนวนเฉพาะออกมาตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะคะก็มาส่วนการวิเคราะห์การทำงานนะครับถ้าเราเริ่มพิจารณาที่ i เท่ากับ2ซึ่งเราก็จะต้องตัดทุกๆ2i 3i 4i 5i 6i ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราสมมุติให้ input เป็น100เราจะต้องตัดทั้งหมด100ส่วน2ครั้งหรือ50ครั้งดังนั้นใน sieve operator ถ้าขณะที่ i เป็น2อยู่เนี่ยแล้วเราจะหาพามจะถึงค่า n เนี่ยเราจะต้องทำ n ส่วน2ครั้งและต่อมาถ้าเราเริ่มพิจารณาตัวถัดไปที่ยังเป็นพรามอยู่ก็คือที่ยังไม่ได้ถูกตัดนะครับที่ยังมีค่าข้างใน array เป็น1อยู่ก็คือ i เป็น3เราจะพบว่าเราต้องตัดทั้งหมด100ส่วน3ครั้งก็คือถ้าเกิด i เท่ากับ3เนี่ยแล้วเราจะหาพรามจะถึงค่า n เราจะต้องทำทั้งหมด n ส่วน3ครั้งต่อมาเมื่อพิจารณา i เท่ากับ4พบว่า i เนี่ยเป็นเพราะว่าที่ i เท่ากับ4เนี่ย4จะมี2เป็นตัวประกอบซึ่งก็กลายจะถูกถัดไปต่อมาเพื่อพิจารณา i เท่ากับ5จะพบว่าต้องทำการตัดทั้งหมด100ส่วน5ครั้งซึ่งก็คือ20ครั้งสังเกตได้จากสีฟ้านะครับดังนั้นถ้าเกิดเราพิจารณาค่า n จะพบว่าถ้าเกิด i เท่ากับ5เนี่ยเราจะต้องทำการตัดทั้งหมด n ส่วน5ครั้งต่อมาถ้าเกิดเราพิจารณาที่ i เท่ากับ6ซึ่ง i เท่ากับ6เนี่ยก็จะถูกตัดตั้งแต่ i เท่ากับ2เรียบร้อยนั่นก็คือตอนที่เป็น 3i เมื่อต่อมาพิจารณา i เท่ากับ7พบว่าจะต้องทำการทั้งหมดทำการตัดทั้งหมด100ส่วน7ครั้งขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าสีเทาเนี่ยก็คือเป็นเลขที่ยังไม่โดนตัดออกไปและถ้าเกิดว่าเราจะพิจารณา n ค่า n เราก็จะพบว่าเราต้องทำการตัดทั้งหมด n ส่วน7ครั้งจากรูปถ้าเกิดเราพิจารณา i เท่ากับ8เพราะว่า8เนี่ยมีสีแดงแล้วแสดงว่า8โดนตัดด้วย2ที่ตอนที่เป็น 4i ต่อมาเมื่อพิจารณา i เท่ากับ9เนี่ยก็จะพบว่าถูกตัดตั้งแต่ i เท่ากับ3แล้วเพราะว่า9มี3เป็นตัวประกอบนะครับก็คือถูกตัดตั้งแต่ตอนที่เป็น 3i แล้วเมื่อเราพิจารณาต่อไปเรื่อยๆเราจะพบว่าเราต้องทำการตัดทั้งหมด n ส่วน2ครั้งเพื่อตัด2 n ส่วนบวกกับ n ส่วน3ครั้งเพื่อตัด3บวก n ส่วน5ครั้ง n ส่วน7บวก n ส่วน11บวกไปเรื่อยๆจนถึง n ส่วน pr ก็คือค่าพรามที่น้อยที่สุดที่ไม่ได้โดนตัดนะครับอย่างเช่นถ้าเกิด n เท่ากับ100ก็คือ97เพราะว่าเลขที่ไม่ใช่พรามนัมเบอร์เนี่ยจะมีพรามเป็นตัวประกอบเสมอครับส่วนเลขพรามนัมเบอร์จะมีแค่1และตัวมันเองเป็นตัวประกอบเท่านั้นถ้าเกิดเราสมมุติให้ input เป็น n ถ้าเกิด i เท่ากับ2เราก็ตัด n ส่วน2ครั้งใช่ไหมครับถ้า i เท่ากับ3เราต้องเคาะทั้งหมด n ส่วน3ครั้ง i เท่ากับ5เราต้องเคาะทั้งหมด n ส่วน5ครั้งดังนั้นจะได้เวลาการทำงานทั้งหมดเป็น t n ส่วน n เท่ากับ t n ส่วน2บวก n ส่วน3บวก n ส่วน5บวก n ส่วน7บวกไปเรื่อยๆจนถึง n ส่วน pr นะครับโดย pr เป็นพรามที่มากที่สุดที่น้อยกว่าค่า n จาก harmonic series of prime นะครับก็คือจากการศึกษา harmonic series of prime ซึ่งกล่าวไว้ว่าซิกมาของ1ส่วน p โดย p เนี่ยเป็นเลขพรามจะถึงค่า x จะได้เป็น ln x บวก b1 บวก o1 นะครับแล้วก็จาก
tn เท่ากับ n ส่วน2บวก n ส่วน3บวก5บวก17จนถึง n ส่วน pr ซึ่งเป็นเวลาการทำงานของ sieve of Eratosthenes ในการหาค่าพรามตั้งแต่1ถึง n เราจับมาดึง n ออกก็จะได้เป็น1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน5 1ส่วน7ไปจนถึง1ส่วน pr แล้วจาก Harmonic Series of Prime นะครับซึ่งเราจะทำตั้งแต่ p เป็นพรามตัวแรกก็คือ2จนถึงค่า n ก็จะได้เป็น n กับ log n บวก b 1บวก big O 1ซึ่งก็เป็นสมาชิกของ big O n log n ครับอาจจะสงสัยนะครับว่าจากที่โจทย์บอกอัลกอริทึมนี้จะหยุดเมื่อ i มากกว่า square root n ได้เลยแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเมื่อพิจารณาตารางใหม่อีกทีนะครับพบว่าถ้าเกิดเมื่อ i มากกว่า root n ซึ่ง i เป็น11แล้ว11ยังไม่โดนตัดเนี่ยให้สังเกตค่า 2i 3i 4i ของ11นะครับซึ่งเป็น22 33 44 55พวกจะโดนตัดหมด13ก็เหมือนกันนะครับ13 2i 3i 4i 63เช่น26 39ก็จะโดนตัดไปหมดแล้วสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าตัว 2i 3i ของ i ตั้งแต่มากกว่า square root n เป็นต้นไปเนี่ยจะมีและตัวนั้นที่โดนตัดไปแล้วเนี่ยเป็นสาเหตุเพราะว่ามันมีตัวประกอบร่วมเป็น2หรือไม่ก็3ไม่ก็4 5 6 7 8 9ครับซึ่งถ้าเกิดเราพิจารณาค่าอย่างเช่น i เป็น11เนี่ยมันก็จะต้องเป็นตั้งแต่110ขึ้นไปคือ 10i ถึงจะยังไม่โดนตัดดังนั้นถ้าเมื่อเราทำไปถึง i มากกว่า square root n แล้วเนี่ยก็เป็นการการันตีได้ว่าค่าในตารางที่เหลือที่ยังไม่โดนตัดนะครับจะเป็นprime number ด้วยก็คือสีชมพูดังนั้นเมื่อเรามาพิจารณาเวลาการทำงานทั้งหมดใหม่ทำให้เราสามารถหาได้ว่าค่า PR เนี่ยจะสุดแค่primeจำนวนสุดท้ายที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ root n ซึ่งเมื่อแทนค่าเข้าไปจาก Harmonic Series of Prime ก็จะได้เป็น n ln root n ครับแต่เนื่องจากn ln root n มีค่าน้อยกว่า n ln n เราก็สามารถ imply ได้ว่าอัลกอริทึมโดยการหยุดที่ i มากกว่า root n เนี่ยก็จะได้เป็น big O n log n เหมือนเดิมครับก็สรุปการทำงานของ sieve of Eratosthenes method ก็คือเป็น big O n log n ครับผมไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห